สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ PCK นะครับวันนี้ผมจะเปลี่ยนโต๊ะคอมเก่าผมจะเปลี่ยนจากไม้อัดนะครับให้กลายเป็นไม้ยางพาราประสานนะครับอันนี้มันกิ๊กก๊อกงองแงงแล้วผมก็จะเชื่อมเสริมความแข็งแกร่งเข้าไปนะครับของโต๊ะของผมมันโยกครับก็เลยอยากเพิ่มเข้าไปนิดหน่อยว้าวนะครับไปแล้วผมก็จะติดไฟ RGB ไฟแบบกระมิบไปเราไปซื้ออุปกรณ์กันนี่เราก็ถึงแล้วนะครับร้านขายวัสดุลองถามเขาดูครับแทบจะมีทุกร้านนะครับพวกไม้ประสานนะครับเราเลือกเอาที่แบบลายที่ตัวเองชอบนะมีหลายราคาครับ1,000 กว่าถึง 2,000แล้วแต่ชอบแล้วก็มันเลือกสีอันนี้ผมเลือกใช้โพลียูริเทนนะครับเพราะว่าทาแล้วมันจะแบบเหมือนกระจกเลยครับเหมือนเอากระจกมาวางแล้วก็จะมีซื้อรางเก็บสายที่บ้านผมเลี้ยงแมวผมก็จะเลี้ยงเก็บสายไว้ในรางแล้วก็เราจะซื้อกระดาษทรายไปด้วยนะครับเอามาขัดโต๊ะเอาให้มันเรียบโต๊ะเราจะได้สวยๆอุปกรณ์เราครบแล้วเอาโต๊ะเราไปโมดิฟายต่อกันดีกว่าหลังจากนั้นเราก็มาวัดเหล็กนะครับเพื่อที่จะตัดเอาไปเชื่อมเข้ากับโต๊ะเก่าของเรานะครับแล้วก็เชื่อมเวลาเชื่อมก็อย่าลืมใส่หน้ากากหรือแว่นตาด้วยนะครับเพื่อป้องกันดวงตาของเราต่อไปก็ทาสีนะครับของผมใช้สีเก่าที่ซื้อมาทาโต๊ะทีแรกนะครับเป็นสีดำด้านแล้วก็ผสมกับทินเนอร์ไปพระเอกของเราเจ้าไม้ยางพาราประสานที่ผมซื้อมาครับเอามาวัดตามขนาดที่เราต้องการแล้วก็ตัดมันซะ
เราก็จะเอาไม้ที่เราตัดเสร็จแล้วมาขัดด้วยกระดาษทรายนะครับเพื่อที่ให้เนื้อไม้ของเราเนียนๆเรียบแล้วก็ไปลงสีต่อเพื่อความเรียบนะครับผมจะเปลี่ยนกระดาษทรายที่ละเอียดกว่าเดิมนะครับเอาให้เรียบเลยขัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะพอใจของส่วนตัวของผมขัดประมาณ3-4 รอบครับต่อไปทาสีโพลียูริเทนผสมกับทินเนอร์นะครับอย่างนี้เป็นเบอร์ของมันสีเนื้อสีมันจะสวยเนียนทาเสร็จทิ้งไว้ประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะครับแตกต่างกันมาหลังจากทาสีเสร็จแล้วโอ้สวยบาดใจเลยเกินแล้วรอสีแห้งเดี๋ยวผมทาอีกรอบรู้สึกเหมือนทาไปแล้วมันไม่ค่อยเรียบเลยรอสีแห้งนะครับเดี๋ยวเราโต๊ะไปไว้ในห้องแล้วก็ติดไฟ RGB กันนะครับติดตั้งไฟ RGB เดิมเตอร์อันที่ผมซื้อมาเติมนะครับก็มีกาว2 หน้า3Mนะครับนี่เคเบิลไทยซื้อมาไว้แล้วก็รางเลื่อน
ร็จแล้วตกแบบที่เดิมยังไงใช่ผมลิฟต์วาร์ปมันต้องเข้าไปชิดในกว่านี้วะลองดูไม่รู้เราจะเจาะตรงนี้ไปไม่ได้ขยายออกข้างๆนี้เสร็จแล้วนะครับ มารอดูตอนจัดโต๊ะเสร็จแล้วนะครับว่าจะสวยขนาดไหนลองเปิดไฟก่อนแค่นี้ก็รู้แล้วงบน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะครับผมภูมิใจในตัวเองก็จบแล้วนะครับคลิปที่โคตรนานที่สุดของผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับบายบาย see you again